ก่อนหน้านี้เราได้กล่าวแล้วว่าความเหลื่อมล้ำไม่ได้เป็นเพียงปัญหาเรื่องรายได้เท่านั้นนะคะ 앞에서 우리는 빈부격차가 단순히 소득만의 문제가 아니라고 말했습니다. ต่อไปนี้เราจะพิจารณาเหตุผลดังกล่าวจากมุมมองของชีวิตความเป็นอยู่ที่ผู้คนสัมผัสได้จริงนะคะ 자, 이제 그 이유를 사람들이 실제로 체감하는 삶의 관점에서 살펴보겠습니다. ชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนไม่ได้ถูกกำหนดด้วยเงินเดือนเพียงอย่างเดียว 사람들의 삶은 월급만으로 결정되지 않습니다. แม้เงินเดือนจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยแต่หากค่าเช่าบ้านเพิ่มขึ้นในอัตราที่สูงกว่าอัตราการเพิ่มขึ้นของเงินเดือนชีวิตความเป็นอยู่ที่ผู้คนสัมผัสได้จริงก็อาจจะไม่ได้ดีขึ้นเลยนะคะ 월급이 조금 더 올라도 집세가 월급 인상률보다 더 많이 오르면 사람들이 실제 체감하는 삶은 더 나아지지 않을 수 있습니다. แม้จะมีงานทำแต่หากงานนั้นไม่มั่นคงหรือให้ค่าจ้างต่ำการเติบโตทางเศรษฐกิจนั้นก็อาจจะไม่ได้นำไปสู่ความมั่นคงในชีวิตของผู้คนโดยตรงนะคะ 일자리가 있어도 그 일자리가 불안정하거나 저임금이면 경제 성장이 사람들의 삶의 안정으로 곧바로 이어지지 않을 수 있습니다. แม้จำนวนนักท่องเที่ยวจะเพิ่มขึ้นและทุนต่างชาติไหลเข้ามาและ GDP จะเพิ่มขึ้นแต่หากเงินและผลประโยชน์จากการเติบโตนั้นไม่ได้ตกอยู่กับแรงงานและชุมชนท้องถิ่นอย่างเพียงพอผู้คนก็อาจไม่ได้สัมผัสถึงผลของการเติบโตนั้นอย่างชัดเจนนะคะ 관광객 수가 늘고 외국 자본이 유입되고 GDP가 증가하더라도 실제로 그 성장에서 발생한 돈과 이익이 지역 사회와 노동자에게 충분히 돌아가지 않는다면 사람들은 그 성장의 효과를 뚜렷하게 체감하지 못할 수도 있습니다. ตรงนี้เราจำเป็นต้องเรียกให้ชัดเจนระหว่างการเติบโตทางเศรษฐกิจกับชีวิตความเป็นอยู่ที่ผู้คนสัมผัสได้จริงนะคะ 여기서 우리는 경제 성장과 사람들이 실제로 체감하는 삶을 명확히 구분해야 합니다. การเติบโตทางเศรษฐกิจถูกบันทึกเป็นตัวเลข 경제 성장은 숫자로 기록됩니다. GDP เพิ่มขึ้น GDP가 증가했다. การลงทุนเพิ่มขึ้น 투자가 늘었다. จำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น 관광객이 증가했다. การส่งออกเพิ่มขึ้น 수출이 늘었다. ตัวเลขเหล่านี้ช่วยให้เราเห็นขนาดและทิศทางของเศรษฐกิจในระดับประเทศค่ะ 이러한 숫자는 국가 경제의 규모와 흐름을 보여줍니다. แต่ชีวิตความเป็นอยู่ที่ผู้คนสัมผัสได้จริงกลับต้องพิจารณาจากคำถามอีกชุดหนึ่งนะคะ 하지만 사람들이 실제로 체감하는 삶은 오히려 또 다른 질문을 통해 살펴봐야 합니다. เงินเดือนเพิ่มขึ้นมากน้อยเพียงใด 월급은 얼마나 올랐는가? ค่าครองชีพเป็นภาระมากเพียงใด 생활비는 얼마나 부담되는가? ค่าเช่าบ้านและค่าใช้จ่ายด้านที่อยู่อาศัยเนี่ยยังอยู่ในระดับที่สามารถรับภาระได้หรือไม่ 집세와 주거비는 여전히 감당할 수 있는 수준인가? หลังจากชำระหนี้แล้วเหลือเงินที่สามารถนำมาใช้ได้เท่าไหร่ 빚을 갚고 나면 실제로 사용할 수 있는 돈은 얼마나 남는가? ชีวิตของเรามั่งคงขึ้นสมกับแรงที่เราทุ่มเทไปหรือไม่ 내가 일한 만큼 삶이 안정되고 있는가? สิ่งนี้เองคือเศรษฐกิจที่ผู้คนสัมผัสได้จริงนะคะ 자, 이것이 바로 체감 경제입니다. 자, 계속해서 이어가 보도록 하겠습니다. จะไปกันต่อเลยค่ะ ก่อนหน้านี้เราได้พิจารณาแล้วว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจกับชีวิตความเป็นอยู่ที่ผู้คนสัมผัสได้จริงนั้นอาจจะไม่ได้เคลื่อนไปในทิศทางเดียวกันเสมอไปนะคะ 앞에서 우리는 경제 성장과 사람들이 실제로 체감하는 삶이 반드시 같은 방향으로 움직이지 않는다는 점을 살펴보았습니다. แล้วตัวชี้วัดใดจะช่วยให้เราเห็นภาระทางเศรษฐกิจที่ครัวเรือนสัมผัสได้จริงล่ะค่ะ 그렇다면 가계가 실제로 느끼는 경제적 부담은 어떤 지표를 통해 확인할 수 있을까요? หนึ่งในตัวชี้วัดสำคัญที่ช่วยให้เราเห็นภาระทางเศรษฐกิจที่ครัวเรือนสัมผัสได้จริงนั้นก็คือหนี้ครัวเรือนนะคะ 가계가 실제로 체감하는 경제적 부담을 보여주는 대표적인 지표 중 하나가 바로 가계부채입니다. ในภาษาไทยคำว่าคาเกบุเชเรียกว่าหนี้ครัวเรือนนะคะ 태국어로 가계부채는 หนี้ครัวเรือน 이라고 합니다. ในตามข้อมูลสถิติที่ปรับปรุงล่าสุดของธนาคารแห่งประเทศไทยในไตรมาสที่ 2 ของปี 2025 ยอดเงินให้กู้ยืมแก่ภาคครัวเรือนของไทยมีมูลค่าประมาณ 16.3 ล้านล้านบาทและคิดเป็นร้อยละ 86.3 ของ GDP นะคะ 태국 중앙은행의 최신 수정 통계에 따르면 2025년 2분기 태국 가계 부문에 대한 대출 잔액금은 약 16.3조 바트였으며 이는 GDP의 86.3%에 해당했습니다. ตัวเลขนี้มีความสำคัญต่อการทำความเข้าใจเศรษฐกิจที่คนไทยสัมผัสได้จริงนะคะ 이 수치는 태국 사람들의 체감 경제를 이해하는 데 중요합니다.
นี่ครัวเรือนที่อยู่ในระดับสูงอาจจะสะท้อนว่าหลายครัวเรือนกำลังดึงรายได้ในอนาคตมาฉายล่วงหน้า เพื่อพยุงการบริโภคในการดำรงชีวิตในปัจจุบันนะคะ 왜냐하면 높은 수준에 있는 가계 부채는 여러 가게가 현재의 소비와 생활을 지탱하기 위해 미래의 소득을 미리 가져다 쓰고 있음을 반영할 수 있기 때문입니다. แม้จะได้รับเงินเดือนแต่หลังจากชำระดอกเบี้ยเลิกเงินต้นของเงินกู้รวมทั้งค่าเช่าบ้านค่าครองชีพค่าเล่าเรียนและค่ารักษาพยาบาลแล้วเงินที่เหลือสำหรับใช้จ่ายจึงอาจจะมีไม่มากนักนะคะ 월급을 받았지만 대출 이자와 원금 상환, 주거비, 생활비, 교육비, 의료비를 내고 나면 실제로 손에 남는 돈이 많지 않을 수 있습니다. ดังนั้นแม้อัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจจะเป็นบวกครัวเรือนก็ยังอาจรู้สึกว่าภาระในการดำรงชีวิตยังคงหนักอยู่นะคะ 따라서 경제 성장률이 플러스이더라도 가계에는 생활을 유지하는 데 드는 부담이 여전히 무겁다고 느낄 수 있습니다. ก็ตรงจุดนี้เองนะคะปัญหาหลักของเชปเตอร์6ก็ปรากฏชัดขึ้นค่ะ 자, 이 지점에서 챕터 6의 핵심 문제가 드러납니다. การตื่นตัวทางเศรษฐกิจก็ถูกบันทึกเป็นตัวแรกของประเทศแต่เศรษฐกิจที่ผู้คนสัมผัสได้เจ๋งก็ถูกกำหนดผ่านโครงสร้างรายได้รายจ่ายและหนี้สินของครัวเรือนนะคะ 경제 성장은 국가의 수치로 기록되지만 사람들이 실제로 체감하는 경제는 가계의 소득, 지출 및 부채 구조를 통해 결정됩니다. และความเหลื่อมล้ำก็ปรากฏขึ้นในช่องว่างนี้นะคะ 그리고 빈부격차는 바로 이 간극에서 나타납니다. ช่องว่างระหว่างตัวเลขของการเติบโตกับชีวิตความเป็นอยู่ที่ผู้คนสัมผัสได้จริง 바로 성장이라는 숫자와 삶이라는 체감 사이의 간극. 챕터 6 ก็คือบทที่เราจะใช้เพื่ออ่านช่องว่างนี้นะคะ 챕터 6은 바로 이 간극을 읽는 장입니다. แล้วช่องว่างนี้เกิดขึ้นจากอะไร 자, 그럼 이 간극은 어디에서 만들어질까요? 자, 계속해서 가보시겠습니다. จะไปกันต่อเลยค่ะ โครงสร้างทาง5ประการที่เราจะกล่าวถึงต่อจากนี้ เราไม่ได้ตั้งใจจะวิเคราะห์ทุกโครงสร้างอย่างลึกซึ้งในวันนี้นะคะ แต่เป็นเสมือนแผนที่ที่เราจะใช้ติดตามไปตลอด Chapter 6 นะคะ 앞으로 살펴볼 이 5가지 구조는 오늘 이 자리에서 모두 깊이 분석하려는 것이 아닙니다. 오히려 챕터 6 전체를 따라가며 참고하게 될 하나의 지도라고 볼 수 있습니다. ประการแรกคือ FDI กับการจ้างงานนะคะ 첫 번째는 FDI와 고용입니다. ทุนต่างชาติสามารถสร้างโอกาสในการจ้างงานใหม่ในประเทศไทยได้ 외국 자본은 태국에서 새로운 고용 기회를 창출할 수 있습니다. แต่การที่มีงานเกิดขึ้นไม่ได้หมายความเสมอไปว่าแรงงานจะได้รับค่าจ้างเพียงพอ มีความมั่นคงในการทำงาน และได้พัฒนาทักษะและความชำนาญที่ติดตัวไปนะคะ 그러나 일자리가 생겼다는 사실이 노동자들이 충분한 임금을 받고 고용의 안정성을 가지며 자신에게 남아 활용할 수 있는 숙련과 기술을 발전시키게 된다는 것을 의미하는 것은 아닙니다. ประการที่ 2 คือรายได้จากการท่องเที่ยวและภาคบริการนะคะ 두 번째는 관광 수입과 서비스업입니다. ในประเทศไทยอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวมีความสำคัญอย่างมาก 태국에서 관광 산업은 매우 중요한 위치를 차지하고 있습니다. เมื่อนักท่องเที่ยวใช้จ่ายเงินธุรกิจร้านอาหารโรงแรมการคมนาคมการค้าปลีกแพลตฟอร์มต่างๆและตลาดอสังหาริมทรัพย์ก็เคลื่อนไหวตามไปด้วยนั้นนะคะ 관광객이 돈을 쓰기 시작하면 음식점과 호텔, 소매업, 교통, 플랫폼, 그리고 부동산 시장까지 함께 움직입니다. แต่สิ่งที่เราต้องพิจารณาแยกออกไปก็คือ 하지만 여기에서 우리가 따로 살펴보아야 할 문제가 있습니다. เงินที่นักท่องเที่ยวใช้จ่ายไปนั้นสุดท้ายแล้วไหลเข้าสู่ปลายทาง 관광객이 지출한 그 돈은 결국 누구에게 흘러가는가? รายได้จากการท่องเที่ยวกระจายไปถึงแรงงานในท้องถิ่นและผู้ประกอบการรายย่อยอย่างทั่วถึงหรือไม่ 관광 수입이 지역 노동자와 영세, 소규모 사업자들에게 골고루 분배되어 도달하는가? หรือกลับกระจุกตัวอยู่กับกลุ่มธุรกิจโรงแรมขนาดใหญ่เจ้าของที่ดินแพลตฟอร์มและนักลงทุนในสัดส่วนที่สูงกว่าล่ะค่ะ 아니면 오히려 대형 호텔 사업 집단, 플랫폼, 토지 소유자와 투자자들에게 더 많은 비율로 집중되는가? นี่คือสิ่งที่เราต้องอ่านในเชิงโครงสร้าง 이것이 바로 우리가 구조적 관점에서 읽어야 할 부분입니다. ประการที่ 3 ก็คือที่ดินและอสังหาริมทรัพย์นะคะ 세 번째는 토지와 부동산입니다. ที่ดินและอสังหาริมทรัพย์ไม่ใช่เพียงพื้นที่ที่เราจะใช้สอยเท่านั้นแต่ยังเป็นทรัพย์สินด้วยนั้นนะคะ 토지와 부동산은 단순히 우리가 사용하는 공간이 아니라 하나의 자산입니다.
ผู้ที่ถือครองที่ดินและอาคารอยู่แล้วอาจจะได้รับผลประโยชน์จากการมูลค่าทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้นตามการเติบโตของเศรษฐกิจและการพัฒนาเมืองนะคะ 이미 토지와 건물을 소유한 사람은 도시가 개발되고 경제가 발전할수록 자산 가치 상승의 혜택을 받을 수 있습니다. ในทางกลับกันผู้ที่ยังไม่สามารถซื้อบ้านได้และยังต้องจ่ายค่าเช่าบ้านต่อไปอาจจะเผชิญกับภาระค่าครองชีพที่หนักขึ้นแม้เศรษฐกิจจะกำลังเติบโตก็ตามนะคะ 반대로 아직 집을 살 수 없어 계속해서 임대료를 내야 하는 사람은 경제가 성장하는 상황에서도 오히려 더 큰 생활비 부담을 가질 수 있습니다. ประการที่ 4 คือธุรกิจขนาดใหญ่และการกระจุกตัวของตลาดนะคะ 네 번째는 대기업과 시장 집중입니다. ผลประโยชน์จากการเติบโตทางเศรษฐกิจอาจจะกระจายไปสู่ธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมรวมถึงแรงงานจำนวนมาก แต่ในบางกรณีผลประโยชน์เหล่านั้นอาจจะกระจุกตัวอยู่กับธุรกิจขนาดใหญ่บางรายและกลุ่มทุนบางกลุ่มนะคะ 경제 성장의 이익은 중소기업이나 많은 노동자에게까지 넓게 퍼질 수 있습니다. 하지만 경우에 따라서는 그 이익이 일부 대기업이나 특정 자본 집단에 집중될 수도 있습니다. โดยเฉพาะเมื่อระดับการกระจุกตัวของตลาดสูงขึ้นอำนาจในการกำหนดราคาเครือข่ายการกระจายสินค้า การเข้าถึงแหล่งเงินทุนและโอกาสในการลงทุนเนี่ยก็อาจทำงานในลักษณะที่เอื้อประโยชน์ต่อบริษัทบางแห่งและกลุ่มทุนบางกลุ่มมากกว่านะคะ 특히 시장 집중도가 높아지면 가격 결정력, 자본 접근성, 유통망, 그리고 투자 기회와 같은 요소들이 일부 기업과 자본 집단에 더 유리하게 작동할 수 있습니다. ประการที่ 5 คือทุนการเงินและการผลิตซ้ำของความมั่งคั่ง 다섯 번째는 금융자본과 부의 재생산입니다. ผู้ที่มีทรัพย์สินอยู่แล้วสามารถต่อยอดความมั่งคั่งของตัวเองได้ผ่านอสังหาริมทรัพย์หุ้นผลิตภัณฑ์ทางการเงินและผลตอบแทนจากการลงทุนนะคะ 이미 자산을 가진 사람은 부동산과 주식, 금융상품, 그리고 투자 수익 등을 통해서 기존에 있는 부를 더 큰 부로 확대해 나갈 수 있습니다. แต่ผู้ที่ไม่มีทรัพย์สินมักต้องพึ่งพารายได้จากแรงงานเป็นหลักและบางกรณีอาจถูกผูกมัดอยู่กับภาระหนี้ครัวเรือนนะคะ 반면 자산이 없는 사람은 주로 노동소득에 의존해야 하며 경우에 따라서는 가계 부채에 대한 부담에 묶일 수도 있습니다. เมื่อเรามองผ่านโครงสร้างทั้ง 5 ประการนี้เราเห็นได้ชัดเจนขึ้นว่าความเหลื่อมล้ำไม่ได้เป็นเพียงความแตกต่างของรายได้ในปัจจุบันเท่านั้นนะคะ 이 다섯 가지 구조를 통해 살펴보면 빈부격차는 현재 소득의 차이만을 의미하는 것이 아니라는 점을 분명하게 알 수 있습니다. ปัญหาความเหลื่อมล้ำจึงอยู่ที่ว่าผลประโยชน์จากการเติบโตนั้นเนี่ยไหลไปที่ใดสะสมอยู่ที่ใดและท้ายที่สุดเหลืออยู่กับใครนะคะ 따라서 빈부격차의 문제는 결국 그 성장의 이익이 어디로 흘러가고 어디에 축적되며 마지막에는 누구에게로 남는가라는 문제로 볼 수 있습니다. ส่วนประเด็นที่ว่าทรัพย์สินที่มีอยู่เดิมสามารถนำไปต่อยอดจนสร้างทรัพย์สินเพิ่มขึ้นได้อย่างไรนั้นเนี่ยเราจะกลับมาพิจารณาอย่างละเอียดอีกครั้งเมื่อเราพูดถึงทุนการเงินและการผลิตทรัพย์ของความมั่งคั่งค่ะ 그리고 기존에 있는 자산을 어떻게 활용하여 더 많은 자산으로 만들어낼 수 있는가라는 문제는 이후 금융자본과 부의 재생산을 다룰 때 다시 한번 살펴보도록 하겠습니다. ในสเต็ปต่อไปเราจะพิจารณา FDI กับการจ้างงานเป็นหลักเพื่อดูว่าจากงานที่ทุนต่างชาติสร้างขึ้นนั้นมีอะไรบ้างที่ตกถึงแรงงานและมีอะไรบ้างที่ไม่ได้ตกถึงแรงงานนะคะพร้อมกันแล้วเดี๋ยวทุกท่านจะไปกันต่อเลยค่ะ 다음 스텝에서는 FDI와 고용을 중심으로 외국 자본이 만들어낸 일자리에서 실제로 무엇이 노동자에게 돌아가고 실제로 무엇이 노동자에게 돌아가지 않는지를 샅샅이 분석해 보도록 하겠습니다. 자, 준비되셨죠? จะไปกันต่อเลยค่ะ